สวัสดีค่ะก็ขอต้อนรับเข้าช่อง Easy Home นะคะช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านไม่ว่าจะทำกับข้าวทำอาหารสวัสดีค่ะก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านกับนกอีกแล้วค่ะหลายๆคนนะคะพอเราสูงอายุหรือว่าเราทำงานนะคะเป็นโรคออฟฟิศซินโดรมนะคะจะเจ็บนะคะปวดหัวจนถึงท้ายทอยเลยนะคะซึ่งวันนี้นะคะนุกเอาวิธีนวดบำบัดตัวเองนะคะแบบง่ายๆกันมาฝากกันนะคะซึ่งทำง่ายๆภายในเวลาประมาณ5นาทีนะคะรับรองแก้อาการตัวนี้ได้อยู่หมัดกันเลยนะคะก่อนไปดูนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้นุกก่อนค่ะเรามาเริ่มวิธีนวดคลอกับท้ายทอยกันเลยนะคะแบบง่ายๆด้วยตัวเองกันนะคะอันแรกเลยนะคะให้เรากดนะคะในบริเวณที่เป็นกะโหลกโดยใช้นิ้วทั้งสองข้างนะคะนิ้วทั้งสองด้านนั่นก็คือนิ้วโป้งนะคะกดไปตรงฐานนะคะของกะโหลกนะคะกดนะคะแล้วนับไปประมาณ 1-5 แล้วปล่อย1ครั้งค่ะ 1-5 นับไปปล่อย1ครั้งนะคะ1ครั้งแล้วทำอย่างนี้วนไปวนมานะคะประมาณ10ครั้งค่ะจนครบนะคะกดนะคะอย่าแรงนะแค่เบามือเท่านั้นนะคะกดนะคะเรื่อยๆเลยนะคะกดไปนะคะแล้วก็นับ 1-5 แล้วก็ปล่อยนับ 1-5 แล้วก็ปล่อยนับ 1-5 และปล่อยนะคะเรามาเริ่มท่าที่2กันเลยค่ะท่าที่2นะคะให้เรานะคะใช้มือขวานะคะนวดในด้านซ้ายมือกันนะคะโดยที่เราจะใช้นิ้วทั้ง4นิ้วก็คือนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางและนิ้วก้อยเป็นตัวกดนะคะให้กดตั้งแต่ฐานกะโหลกลงมาจนถึงคอนะคะค่อยๆกดนะคะนับให้ได้ประมาณ5ครั้งนะคะค่อยๆกดไล่ลงมาไล่ขึ้นไล่ลงนะคะไล่ขึ้นและไล่ลงนะคะคือ1ครั้งนะคะให้ได้ไล่ประมาณ5ครั้งค่ะหลังจากนั้นนะคะเราทำทั้ง2ด้านค่ะโดยที่เราจะทำด้านขวาต่อด้านขวานะคะเราจะใช้มือซ้ายเป็นตัวนวดค่ะกดนะคะวนไปวนมานะคะโดยที่ใช้นิ้วทั้ง4นะคะกดวนไปวนมานะคะจากฐานกะโหลกจนถึงบ่าเลยค่ะหลังจากนั้นค่ะเป็นท่าสุดท้ายกันแล้วนะคะท่าสุดท้ายให้เราเอามือทั้ง2ด้านประสานกันค่ะแล้วค่อยๆใช้อุ้งมือกดนะคะลงมาจนถึงฐานคอค่ะค่อยๆกดนะคะค่อยๆกดนะคะให้นับได้10ครั้งนะคะวันหนึ่งนุกแนะนำนะคะให้ทำวันละประมาณเช้าเย็นนะคะแล้วอาการจะบรรเทาภายในเวลาประมาณ2วันเราก็จะบรรเทากันแล้วนะคะเป็นการนวดบำบัดด้วยตัวเองแบบง่ายๆกันเลยนะคะโดยที่ไม่ต้องพึ่งใครกันเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นุกหวังว่าคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะที่มีอาการปวดเมื่อยทุกคนนะคะลองไปทำดูค่ะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้นุกด้วยนะคะและที่สำคัญเพื่อนๆอย่าลืมกดแชร์นะคะเพื่อบอกต่อคลิปดีๆสำหรับคนที่มีปัญหาเช่นเราค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ